ครับพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพทั้งหลาย8 นาฬิกา 49 นาที 50 นาทีช้าไป20 นาทีฮะเข้ารายการช้าไม่ใช่ว่าผมช้าไม่ใช่ผมไม่พร้อมผมพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าหยุดจัดรายการไปตั้ง10 วันนับตั้งแต่วันที่5ครั้งสุดท้ายที่จัดรายการจำได้วันนักข่าววันที่5 มีนาคมแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วครับ15 มีนาคมพุทธศักราช2564 10 วันผ่านไปไอ้ตัวนี้ล่ะ10 วันผ่านไปแล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นเนี่ยต้องรูดสรุปก่อนทำเป็นปัจจุบันก่อนมาแล้วขึ้นแล้วเจ้าพระคุณลุนช่องนี่เห็นตัวหนังสือขึ้นมาด้วยดีไหมอย่างนี้มันจะมีตัวหนังสือโชว์ใช่ไหมอันนู้นก็สะดุดสบายดีไอ้น้องประชาชนคนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาววันนี้สุดนักรบบูเนี่ยวันนี้จัดรายการหลายมื้อพุงสียืดแล้วกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินหมดสบายเป็นพยาธิเจ็บป่วยพยาธิกับเจ็บป่วยอันเดียวกันเนาะเป็นพยาธิเป็นไข้แล้วก็โอ้ยทุกทรมานหลายมันจะตายก็ตายมันจะอยู่มันอยู่ก็อยู่เพราะอิสระเดี๋ยวมาจากมือแล้วน่ะ10 มื้อน่ะหนวดเข่าลุงลังเลยเจ้าบริตัดบริมีเวลาไปเสริมสวยเลยมีแต่ปัญหามีแต่เรื่องตลอดเมื่อคืนนี้ก็มืดคืนอีกยังหมดโจ๊กหมดสิ้นกันเถื่อเอาก็แล้วแต่อันนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้มานี้จะไปไหนนั่นเลขาไปไหนอีกแล้วอันนั้นไปใส่โน้นเหรอแล้วอันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันใช้ได้ด้วยเหรอมันใช้ไม่ได้หรอกบอกให้เลยไอ้ตัวเนี้ยเสียบอยู่เท่าไหร่ก็อยู่แค่นั้นแหละยากอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันอยู่มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้แหละรู้แต่ว่ามันใช้ไม่ได้เดี๋ยวนะครับรายการสดหยุดจัดมาหลายวันไม่ได้มันก็ไม่เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกับอะไรเดี๋ยวลองดูก่อนตัวนี้ได้แล้วไอ้ตัวนี้อะไรอีกดูให้มันรอบครอบก่อนจะไปไหนมาไหนต้องไปมันหรอกหงุดหงิดแล้วก็จัดรายการไม่ได้เข้ารายการไม่ได้ไฟเฟยพร้อมมันหยุดไปหลายวันครับผมก็งงหมดแล้วแหละกับชีวิตกระจกเปลี่ยนทิศทางหมดเลยแหมข่าวเรื่องราวของประเทศลาวว่าจะพูดตั้งนานแล้วไม่ได้พูดทีผลการเลือกตั้งสรุปกันไปหมดแล้วพูดไปก็เป็นข่าวล่าช้าก็จะพูดแต่เพียงว่าใครบ้างที่เป็นผู้แทนราษฎรถ้าพูดแบบภาษาไทยถ้าพูดแบบคนลาวที่เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติของลาวนะมีผู้ใดเนี่ยแต่ละเขตนั่นนะเขตนครหลวงเวียงจันทร์เขตเลือกตั้งที่1แล้วก็เรียงไปเรื่อยมื้อนี้สิว้ามันบริจาครายการหลายมื้อเป็นสิละขอบอกขอบใจไอ้น้องอันนี้มันอยู่นี่มันมีคนโพสต์เข้ามาอยู่ดิมีค่ะตลาดทิพย์โอเคแคนกระจกดีกว่ามั้งจัดลำดับใหม่หมดเลยอยู่ตรงนี้มันเตี้ยไปอย่างนี้เลยดีกว่ามั้งจะคว่ำไหมคะจะอยู่ไหมจะคว่ำไหมไม่คว่ำนะเว้ยหันอันนี้ไหมไม่ใช่เราต้องขยับหลายคนอะไรจะพัง
คนเดียวพออ่ะ ไม่อยู่หรอทำหลัง อะไรอีกเนี่ยมันหยุดไปเฉยๆเหรอฮะโยเอียงมาเอียงมาตู้ yes เอียงมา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 อีกโอเค โอเคนะ ได้ยัง ได้แล้วนะ สีได้ยัง ได้แล้วหมดเวลาไม่ต้องกี่นาทีเลย ได้เรื่องในราวเลยวันนี้เซ็งอันไหนก็ไม่เข้าท่าจัดใหม่หมดไม่ได้มาจัดเอง1 จอ 2 3 จอ 4 ทั้งจอโน้นข้อมูลสิว่ามันหลายแต่ว่าด้วยความที่หนึ่งสุขภาพกายบดี สุขภาพจิตสุขภาพใจบดีอีหยังกับบดีมัดคือบตายซะวะบตายซะแล้วบตายก็ต้องจัดรายการต่อไปเวลาว่าเจ้าออกอากาศกันมันคือนักเลงนะเพื่อนว่าเอานักเลงเนี่ยมันดีกว่าตะพานตัวว่านักเลงมันดีแล้วงงข่าวให้เออยู่ใส่เดี๋ยวนะไอ้น้องมันหลายเรื่องหลายราวแต่มันข่าวเรามื้อนี้มื้อเดียวนี่เมื่อหมดเวลาแล้วของไทยแทบไม่ต้องเว้าอย่างเลยแต่ว่าของเมียนมาบอกว่ากูมาได้อันนี้ข่าวเราทำเมื่อเนี่ยตัวหนังสือลาวหมดเลยผมไม่ตัวหนังสือไทยตัวหนังสือลาวหมดเว้าลาวอ่านลาวเว้าข่าวลาวอ่านภาษาลาวหนาปึ๊กอันนี้ผลการเลือกตั้งเขาประกาศไปตั้งแต่วันที่5 มีนาแล้วเนี่ยเลยไป10 มื้อแล้วเนี่ยแต่ว่าคุณเอ๋มาได้เข้ารายการดิตั้งแต่วันที่6 มีนามานั้นบอกได้เข้ารายการเลยเพราะนั้นอมื้อนี้เว้าอย่างน้อยก็ทบทวนให้สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับรายการคุณเอ๋แต่ว่าหลายคนก็จะหู้แล้วแต่มื้อนี้ไอ้เอ๋ก็ที่ว่าแต่ละเขตเลือกตั้งแต่ละแขวงเว้าสิเนาะ17 แขวงกับ1 นครหลวงผู้ใดเนี่ยได้เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสิเว้าตัวนี้มื้อนี้สิเว้าตัวนี้ตัวเดียวก็หมดเวลาแล้วเรื่องข่าวไทยข่าวพม่าสรุปน้อยเดียวของไทยก็จะมันวุ่นวายว่ะของไทยเราเนี่ยมันวุ่นวายยังไงมันวุ่นวายว่ารัฐธรรมนูญวาระ 3ผ่านไม่ผ่านพลังประชารัฐคุณจะดื้ออะไรนักหนาคุณเป็นพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลที่พวกคุณสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีท่านนายกครับคุณได้เกียรติจะบอกท่านนายกว่าที่จัดตั้งรัฐบาลได้เพราะอะไรเพราะพรรคภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ท่านถึงจัดตั้งรัฐบาลได้ถูกไหมถามว่าถ้าไม่มีภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์รวมตัวเดินเข้ามาหาท่านท่านจะได้จัดตั้งรัฐบาลไหมบอกให้เลยไม่มีวันได้จัดตั้งรัฐบาลใครจะเป็นรัฐบาลนุ่นคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละจะได้เป็นถ้าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์มายืนอยู่เคียงข้างกับพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแต่ก็ไม่แน่ตรงไหนบ้านเมืองก็จะระสำระสายจะเกิดปัญหาวุ่นวายกันไปใหญ่เพราะว่ารัฐธรรมนูญของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่าพูดคำว่าของประยุทธ์รัฐธรรมนูญของคสช.อ้าวแล้วคสช.นี่ใครเป็นประธานก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานเขียนร่างขึ้นมาเอาสว250 คน
สรรมาตามระบบให้นายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายว่า250คนจะเอาใครมานั่งเป็นซอกินเงินเดือน100,000 กว่ากับ200,000ภาษีของพี่น้องประชาชนแต่มีหน้าที่ไปยกมือโหวตให้นายกรัฐมนตรีชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะนั้นจะวุ่นวายกันมาวุ่นวายดิอาจารย์ที่ตัดมารวมจับมือกับภูมิใจไทย100 กว่าแต้มนั้นนะแล้วไปรวมกับพรรคฝ่ายค้านอีก7 พรรคนำโดยพรรคเพื่อไทยเสรีรวมไทยพรรคก้าวใหม่พรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นชื่อพรรคอนาคตใหม่เยอะด้วยพรรคอนาคตใหม่80อ่ะเพื่อไทยเท่าไหร่135เป็นเท่าไหร่แล้วน่ะ215แล้วเสรีรวมไทยอีก10 225พรรคเล็กพรรคน้อยพรรคของวันมูฮัมหมัดอัลวะทาด้วยพรรคของจตุพรพรหมพันธ์ด้วยรวมแล้วเป็นเสร็จเท่าไหร่แล้วถ้าไปบวกประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยอีก100 กว่าแต้ม300 กว่าแต้มครับขาดกระจุยฐานเสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่ามันติดขัดอยู่ตรงที่ว่าถามว่าสวจะเอาด้วยไหมไม่มีวันเอาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นแก่บ้านแก่เมืองยอมให้สวไปลงคะแนนเสียงเลือกคุณหญิงหน่อยเป็นนายกรัฐมนตรีโอเคผ่านฉลุยเรียบร้อยแต่คิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยอมผมว่าไม่ยอมมาไหมล่ะสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นโหวตเลือกนายกครึ่งหนึ่งของ750คือเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของ750ทำไมถึงบอก750ก็สส500สส500บวกสวอีก250เป็น750ครึ่งหนึ่งของ750คือเท่าไหร่350คือ700 375แต้มถึงจะชนะเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ใน376ไม่ต้องบอก375ต้องบอก376แต้มถ้า375มันครึ่งหนึ่งมันต้องเกินกว่าครึ่งอยู่1 แต้ม376เอาภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ110อยู่ประมาณเนี้ยแล้วกลุ่มฝ่ายค้านมี230อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเป็นเท่าไหร่230ยกโดยประมาณนะกับ110เป็น440ถึงครึ่งไหมไม่ถึงถ้าไม่ได้คะแนนสวมาสนับสนุนไม่มีทางคุณหญิงหน่อยเกยุราพันธ์ไม่มีทางได้เป็นนายกรัฐมนตรีกลายเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกพลเอกประยุทธ์จะเอาอะไรเอาแค่พรรคเล็กพรรคน้อยบวกกับพรรคพลังประชารัฐขาดไหมได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วในสภาผู้แทนราษฎรแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นผ่านไหมถ้ามีการโหวตลงคะแนนเมื่อไหร่ตกอันดับแรกเลยแถลงนโยบายงบประมาณแผ่นดินงบประมาณแผ่นดินจะผ่านไหมไม่มีทางผ่านเพราะไม่ผ่านตกปั๊บนายกต้องพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ต้องลาออกพอลาออกเรื่องนายกใหม่ก็ได้คนเก่าอีกก็เป็นอยู่อย่างนี้อันนี้แหละเป็นชนวนเหตุในการที่จะมีผู้ก่อการออกมายึดอำนาจปฏิวัติรัฐประหารไม่แตกต่างเช่นเดียวกับเมียนมาหรือพม่าแน่นอนแต่โอเคเราผ่านขั้นตอนเหล่านั้นมาได้แล้วที่เอามาพูดวันนี้อยากจะพูดให้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้คิดว่าวันนี้ที่พวกท่านในวันนั้นคือวันเลือกนายกรัฐมนตรีที่ท่านได้ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยมาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลท่านจึงสามารถจัดตั้งรัฐบาลอยู่ได้อย่างสง่างามมาถึงวันนี้เพราะประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยมาสนับสนุนท่านแล้ววันนี้วาระที่3แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจะให้มีการจัดเลือกตั้งสสรจากทั่วประเทศ200 คนเนี่ยถ้าแม้พลังประชารัฐไอ้พวกแวดทำให้นายกหลงทางน่ะไม่รู้อะไรนักหนานายอะไรนิติตะวันน่ะสำคัญน่ะอยากเห็นบ้านเมืองวุ่นวายมากใช่ไหม
ไม่อยากให้มันก้าวเดินได้หรือประชาธิปไตยเท่ากับหลอกลวงพี่น้องประชาชนประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเขาจับมือกันประกาศแล้วยังไงก็ต้องยกมือโหวตผ่านวาระที่3กรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ2 พรรคนี้เขาโหวตแล้วพลังประชารัฐจะไม่โหวตแล้วจะไม่เอานายกรัฐมนตรีไม่เปิดทางนายกคนเดียวสั่งได้พูดเลยพลังประชารัฐผ่านโหวตให้ผ่านวาระที่3แก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านี้จบแล้วนายกไม่ต้องเปลืองตัวไม่ต้องเสียคนพลังประชารัฐไม่เป็นที่น่ารังเกียจของพี่น้องประชาชนแต่ถ้าพลังประชารัฐบางคนบางกลุ่มไม่ใช่สายเลือดพันธุ์แท้ของพลังประชารัฐด้วยไพบูลย์นิติตะวันนี่สายเลือดพันธุ์แท้ไหมไม่ไปยุบพรรคตัวเองมามีอยู่แต้มเดียวยุบพรรคตัวเองมาแล้วมารวมได้เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่เวลานี้มันไม่ใช่สายเลือด100%ของพลังประชารัฐทำไมพลังประชารัฐต้องฟังคนคนเดียวด้วยทำไมจะต้องเอาตามเขาด้วยเพราะนั้นคุณเทิดเกียรติพูดวันนี้ผมจะบอกให้อภิปรายนอกสภาวันนี้เสียงผมมันดังอยู่แล้วดูเดือดอยู่แล้วสไตล์คุณเทิดเกียรตินะแต่ไม่ต้องการเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ต้องการเห็นความรุนแรงเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนบ้างไม่ได้เหรอพลังประชารัฐในเมื่อประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเขามาประกาศแล้วว่าเขาจะผ่านวาระที่3แล้วพลังประชารัฐจะอยู่ทำไมเฉยๆก็ยกมือผ่านให้เขามันก็จบถ้าบอกยกมือผ่านแล้วศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัดสินมาว่าไม่ได้เอาไม่ได้ก็เป็นเรื่องของไม่ได้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการแต่วาระที่3มันมาก่อนเนี่ยถ้าวาระที่3มาก่อนก็โหวตให้ก่อนแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาก่อนว่าไอ้นี่ขัดรัฐธรรมนูญก็ไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็ยุติใช่ไหมวันนี้ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเขารอดตัวแล้วเขารอดตัวแล้วเพราะเขาประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วว่าเขาจะโหวตให้วาระที่3ผ่านในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาจะโหวตให้ผ่านแค่นี้เขาก็ไม่เสียแล้วประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยแต่ว่าถ้าพลังประชารัฐไม่เอาซีกฝ่ายค้านกันหนำหนักเลยทีนี้เห็นหรือยังประชาธิปัตย์ไม่ต้องซีกฝ่ายค้านนายเทิดเกียรติสุวรรณพุทธสสเทิดเกียรติคนนี้อภิปรายนอกสภาสสตัวนี้ย่อมาจากสื่อสร้างสรรค์เทิดเกียรติสุวรรณพุทธฟัดเลยเพราะคุณ2 พรรคก็แหละเข้าไปรวมมาเขามันเกิดปัญหามาอย่างนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าว่าคุณไม่ตัดสินใจอย่างนั้นสักวันนั้นก็อาจจะมีการปฏิวัติซ้อนขึ้นมาอีกบ้านเมืองก็ยิ่งวุ่นวายและชิบหายไปกันใหญ่ก็ถือว่าต้องขอบคุณภูมิใจไทยขอบคุณประชาธิปัตย์ที่ให้ฝ่าวิกฤตออกมาได้ตรงนั้นแต่ได้มาถึงวันนี้เสียงคุณดีไหมถ้าเสียงดีต้องพูดแล้วนายกฟังดินายกฟังดินายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ฟังไม่ได้ต้องฟังภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เขาบ้างถ้าไม่ช่วยบารมีถ้าไม่ได้บารมีของประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยรวมกันมา100 กว่าแต้มไม่มีทางหรอกนายกจะราบรื่นมาถึงวันนี้ป่านนี้บ้านเมืองจะชิบหายวุ่นวายขนาดไหนยังไม่รู้เพราะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องการเมืองของไทยขึ้นมาก่อนเลยพูดก่อนนิดหน่อยนิดหน่อยกันนั่นแหละตอนนี้นิดหน่อยนะจิ๊บแต่วันถัดไปจะพูดแรงกว่านี้ถ้าแม้ว่าพลังประชารัฐยังยืนหยัดโดยนายไพบูลย์นิติตะวันนายสสศิระแล้วก็อะไรสสหญิงอีกคนนึงราชบุรีปารินาถามว่าคุณจะอะไรกันนักหนาคุณไม่เห็นหัวประชาชนกันบ้างเหรอประชาชนก็อยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่มันไม่ไหวคุณใช้กันมาแล้วคุณก็รู้แล้วรัฐธรรมนูญมันมีปัญหาพรรคเล็กพรรคน้อยพรรคกระจิบกระจ้อยอย่างของนายไพบูลย์นิติตะวันก็ได้อานิสงส์เข้ามาในสภาแค่30,000 กว่าคะแนนทั้งที่ตอนแรกสูตรออกมานี่70,000 กว่าต่อสส1 คนเอาไปเอามากลัวพรรคเล็กพรรคน้อยไม่ได้กระจิบกระจ้อยจะไม่ได้เข้ามาลดลงมาเหลือ30,000 กว่าอันนั้นคือกกต.ผมไม่โทษรัฐบาลไม่เกี่ยวที่พวกกกต.ที่ย่อมาจากคณะกรรมการการเลือกตั้งมันต้องซัดบ้างหนักๆมันต้องมีสื่อแบบผมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยต้องซัดกันบ้างอะจะอะไรนักหนาบ้านเมืองมันจะอยู่รอดไม่รอดปล่อยมันแตกแยกพินาศวายป่วงไปเลยดีมั้ยไม่รู้รักสามัคคีนึกถึงองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อร.9 บ้างสิ
พระองค์ท่านมีพระบรมราโชวาทไว้นะให้รู้รักสามัคคีคิดบ้างสิสำนึกบ้างสิเป็นพระสุขนิกรของพระองค์ท่านวันนี้บ้านเมืองมันวุ่นวายมากมายขนาดไหนฮะผมนี่อายชาวบ้านเขาโทรศัพท์หาพวกพักพวกอยู่ที่เขมรกัมพูชาเวียดนามเมียนมาลาวหรือมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนเขาถามมาเป็นไงไทยวุ่นวายแล้วเกินเนี่ยประท้วงกันตลอดเว้ยผมเลยอยากอายเขาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแก้ปัญหากันแบบปัดขยะให้พ้นขยะให้พ้นอะไรออกอากาศเรียบร้อยแล้วนะคะออกอากาศแล้วใช่ไหมโอเคออกอากาศได้แล้วเหรอเอาทำงานกันแบบปัดขยะให้พ้นหน้าบ้านสมมติบ้านอยู่ติดคลองขยะลอยแล้วล่องมาเอาปัดให้พ้นหน้าบ้านไปแก้ปัญหาอยู่แค่นี้อีกอย่างนึงจะเปรียบเทียบกับพายเรือในอ่างวนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละบ้านเมืองชิบหายเท่าไหร่ช่างมันคิดได้แค่นี้เหรอแล้วคิดว่าประเทศชาติบ้านเมืองนี้มันอยู่ได้เพราะพวกคุณแค่นั้นเหรอฮะต่อให้อีก100 ปีข้างหน้าพวกคุณจะตายหมดแล้วไม่มีเหลือไอ้เทรนเกียรติยืนพูดอยู่นี่ก็ตายแล้วก็จะมีนักการเมืองรุ่นใหม่สสรุ่นใหม่ขึ้นมากันเขาก็เดินได้อย่าคิดว่าตัวเองเก่งอยู่ฝ่ายเดียวกลุ่มเดียวจะบอกให้ซะนี่หายไข้ยังไงยังไม่หายไข้พูดดูเดือดหน้าดูเลยเอาสไตล์ผมเป็นอย่างเงี้ยใจผมพูดแบบป๋าชวนเหรอหรือแบบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหรอท่านนายกท่านก็ต้องแก้ไขท่านต้องบอกให้พรรคพลังประชารัฐให้เขามายกมือให้เพื่อประชาธิปไตยเดินต่อไปได้นะครับท่านนายกผมต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมสไตล์ผมไม่ใช่อย่างนั้นนะสไตล์ผมคือผมอ่ะบางคนบอกสมัคร2เฉลิม3ไม่ใช่อ่ะนี่แหละเทิดเกียรติ1ไม่เกี่ยวกับสมัครสุนทรเวชไม่เกี่ยวกับเฉลิมแต่ว่าสไตล์มันคล้ายๆกันกับจตุพรพรหมพันธ์อีกคนนึงไม่ได้ว่าอะไรก็สไตล์ใครสไตล์มันก้าวเดินต่อไปเลยนะบ้านเมืองจะได้อยู่รอดปลอดภัยวันนี้ของเราเพื่อเซฟและประหยัดเวลาเห็นไหมเพื่อให้ทันกับเวลาที่มีอยู่ผลการเลือกตั้งหรือว่าเขตไหนบ้างที่ประเทศลาวได้เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติของเรานะยังบอกต้องเว้ากันได้เพราะว่ามืออื่นก็ได้แต่ว่าบอกว่าก็ติดค้างไปเรื่อยๆเว้าเลยดีกว่านะตอนเช้าวันนี้มีนา2021นะท่านสมบูรณ์ดวงสวรรค์คณะประจำสภาแห่งชาติเป็นกรรมการอนุกรรมการเลขานุการโฆษกของคณะกรรมการเลือกตั้งระดับชาติเราได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับผลของการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตัวหนังสือเราทั้งหมดเนี่ยอ่านผิดแน่หรือว่าอ่านกระตุกกระตักกระตังวะบอกว่ากันนะเพราะว่าคุณเอกผมแม่นคนลาวเป็นคนไทยเจ้าเพราะนั้นสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่9และสมาชิกสภาประชาชนขั้นแฝงชุดที่2ในเมื่อวันที่21 กุมภาพันธ์ที่เลือกตั้งผ่านมาปี 2021วันนี้ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญบางตอนที่บอกว่าโดยปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายว่าด้วยสภาแห่งชาติและสภาประชาชนขั้นแขวงและกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งคณะกรรมการเลือกตั้งระดับชาติได้ออกคำแนะนำแจ้งการเกี่ยวกับการกระทรวงเกี่ยวกับกลุ่มเวียดงานโอ้โมแมนอ่านผิดเกี่ยวกับเกี่ยมองค์การรอบด้านให้แก่การดำเนินการเลือกตั้งจังสิเพราะนั้นการแต่งตั้งบรรดาอนุกรรมการต้องบอกว่ามันจะยาก
จากที่ดีกว่าอันนี้ทำไว้กรรมการเลือกตั้งขั้นแขวงขั้นเมืองและก็หน่วยงานต่างๆเพื่อเป็นสมาชิกเป็นเพื่อเป็นเสนาธิการให้แก่คณะกรรมการเลือกตั้งขั้นของตนไอ้น้องทั้งหลายตลอดระยะผ่านมาอนุกรรมการต่างๆของคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับชาติและคณะกรรมการเลือกตั้งชั้นท้องถิ่นอันได้ผลขยายและจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายบรรดานิติกรรมและก็แผนการเกี่ยวกับองค์การเกี่ยวกับเวียกงานการเลือกตั้งตามไตรระบาด9ภายหลังที่ได้เอาใจใส่เกี่ยมความพร้อมเอาว่าคุณเอ๋ว่านี่เอาไปจากว่าตรงนี้ละเอาข้ามตอนไปเลยดีกว่าเพราะว่าเลือกตั้งผ่านไปตั้งแต่วันที่21กุมภาทั้งหมด17แขวงกับ1นครหลวงการเลือกตั้งครั้งนี้ในจำนวนคนพลเมืองในจำนวนพลเมืองเรา7,155,315 คนเป็นแม่หญิงซะ3,055,755,000มองไม่รู้แม่3,557,270 คนไม่ยิงกันนะอันรวมทั้งหมดเป็น7,155,315 คนทั้งหมดในนี้มีผู้มีสิทธิ์ปอนบัตรเลือกตั้งในทั่วประเทศทั้งหมดประชากร7,155,315 คนนี่พลเมืองของเรามีสำนิ7 ล้านปลายนิดหน่อยแต่ว่าผู้มีสิทธิ์ปอนบัตรเลือกตั้งในทั่วประเทศทั้งหมดโอ้ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่4,53,151 คนได้มีผู้ไปใช้สิทธิ์ปอนบัตรเลือกตั้งจริงๆแล้วนี่ตัวจริงนะในนี้เลือกตั้งจำนวนที่ไปออกใช้สิทธิ์เลือกตั้ง3,973,000 กับ17 คนกวมเอา98.02 คือแปลว่าไงว่า 98% ถ้าคนไทยว่าวันที่ว่า 98% ถ้าคนลาวก็ว่ากวมเอา 98.02 ของจำนวนผู้มีสิทธิ์ปอนบัตรเลือกตั้งทั้งหมดมีหน่วยปอนบัตรเลือกตั้งทั้งหมด 7,217 หน่วยในนี้มีหน่วยปอนบัตรเลือกตั้งอยู่ต่างประเทศทั้งหมดมี40หน่วยเลือกตั้งต่างประเทศซึ่งมีผู้มีสิทธิ์ปอนบัตรเลือกตั้งจำนวน 13,404 คนเป็นแม่หญิง5,493 คนเจ้าในนี้มีผู้ไปเดี๋ยวนะเอามันติดกันดีเท่าไหร่ในนี้มีผู้ไปใช้สิทธิ์ตัวจริงทั้งหมดมี13 ล้านบอแมนมี 13,283 คนที่ไปใช้สิทธิ์ต่างประเทศเป็นแม่หญิง5,423 คนเจ้าทอกับ99 ส่วนร้อยแปลว่า 99% เจ้าต่างประเทศใช้สิทธิ์ 99% ส่วนในประเทศนั้นรวมแล้วทั้งหมดทั้งต่างประเทศและในประเทศรวมแล้วเป็นเศษ90เท่าไหร่ไอ้เหว่าไปวันนี้แม้ว่า 98.02% ถ้ารวมของส่วนต่างประเทศใน 99% เลยสุดยอดเลยสำหรับไอ้น้องประชาชนคนลาวขอปรบมือให้ขอแสดงความยินดีกับไอ้น้องชาวลาวที่ฮักประชาธิปไตยแบบสังคมนิยมที่สามารถออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้เปอร์เซ็นต์หลายดีกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัวประเทศไทยนั้นโอ้ยมีปัญหาหลายแท้ๆผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะแต่ว่าของเรานี่โอเคแล้วโดยปฏิบัติตามกฎหมายแล้วก็ระเบียบการเกี่ยวกับการเลือกตั้งคณะกรรมการเลือกตั้งขั้นท้องถิ่น
ก็คือคณะรับผิดชอบบรรดาหน่วยเลือกตั้งได้ดำเนินการนับคะแนนแล้วก็สงบรายงานแม่นบอกอ่านว่าสงบบ่สรุปรายงานสรุปรายงานต่อคณะกรรมการเลือกตั้งขั้นเมืองเพื่อสรุปสังรวมผลของการเลือกตั้งอยู่ในขอบเขตความรับผิดชอบของตนอย่างเป็นทางการให้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งขั้นแขวงเพื่อสังรวมผลการเลือกตั้งดังกล่าวโดยอิงตามการรายงานของคณะกรรมการเลือกตั้งขั้นแขวงในขอบเขตทั่วประเทศคณะกรรมการการเลือกตั้งระดับชาติได้สรุปสั่งรวมค้นคว้าพิจารณาตกลงและได้ออกประกาศแจ้งการเกี่ยวกับการรายชื่อของผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติสุดที่เก้าอยู่แต่ละเขตเลือกตั้งตามมติฉบับเลขที่20/ครวลงวันที่3 มีนาปี 2021ต่อไปนี้ข้าพเจ้าขอแจ้งให้บรรดาท่านได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดผลของการเลือกตั้งครั้งนี้เจ้าให้กดที่อ่านได้ตลอดเนาะข้อหนึ่ง ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติสุดที่เก้าก็เกี่ยวกับคุณลักษณะของผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติสุดที่เก้าคุณลักษณะของบรรดามันยังบ่หายไข้ไอ้น้องเอ้ยอย่ามัวหายไข้ก็อยากจัดรายการแล้วก็ไอแค่คันคอจะน่ะสิตายก็บ่ตายได้แค่ไหนยังมีคนห่วงอยู่หลายอยู่คนก็ยังไม่อยากให้ตายก็มีถามใจเห็นเว้ยอยากตายคู่มือวะไม่ได้อยากอยู่นะเพราะนั้นบางคนมาว่าดังๆว่าแห้งๆบ่ย่านเขามายิงหัวบ่โอ้ยมาโลดมันจะได้หมดเวรหมดกรรมตัวเทื่อน มาโลดตายก่อนเป็นผีรุ่นพี่นะตายก่อนเป็นผีรุ่นพี่เป็นผีรุ่นไอ้ เป็นผีรุ่นไอ้เนี่ยก็ตายก่อนตายหลังก็จะเป็นผีรุ่นน้องเนี่ยเดี๋ยวชิต้อนฮับน้องใหม่ว่าผีตายเท่าหลังไอ้ยังตายก่อนดีแล้ว อันกล้าในกล้าใส่แต่ของไทยดอกของเราบอกกล้าใส่กล้าดอกของเราเขาเฮ็ดดีอยู่แล้วคุณลักษณะของบรรดาท่านผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติของลาวสุดที่ ที่9สุดที่9นี่ประกอบมีดังนี้เจ้าหนึ่งจากจำนวนผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด224คนนะผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด224ท่านเป็นแม่หญิงซะ49ท่านนี่กลัวเอา22ส่วนร้อยของจำนวนผู้สมัครแปลว่าแม่หญิงนั้นมีจำนวน22%นะสำหรับผู้สมัครทั้งหมด224ท่านจำนวนผู้ได้รับเลือกตั้งทั้งหมดจากสสสสุดที่9มีทั้งหมด164ท่านเป็นแม่หญิงซะ36ท่านรวมเอา21.95ส่วนร้อยของผู้ได้รับการเลือกตั้งผู้สมัครจากศูนย์กลางมี64ท่านเป็นแม่หญิง11ท่านเจ้าอันนี้ว่าภาพรวมให้ฟังก่อนโอ้ยไข้ยังบ่หายวะมันหนาวขึ้นมาอีกแล้วผู้สมัครจากท้องถิ่นมี100ท่านหญิงไม่เป็นแม่หญิงสัก25ท่านสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่เท่าไหร่นั่นน่ะ
พิษมองอยู่เด้จะอยู่มองไหนละเบิ่งหาก่อนนี่ใส่วันนึงนี่ว่าถึงไหนอันไหนอันนี้บ่มันเป็นตัวหนังสือเรานำได้ว่าเบิ่งก็ยากเลยล่ะใส่ละหน้าใดก็บ่ใส่ไว้ได้พนักงานก็ได้อันเลขาก็ได้เจ้าเฮ็ดมาเจ้าเป็นอย่างเจ้าบอกเขียนหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4ฮะเลขาจูนเฮ็ดได้ไอ้เมื่อยคักแข่งหลายวะเป็นภาษาลาวนำแล้วบ่ใส่หน้าว่าหน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 หน้า 4 หน้า 5เดี๋ยวเสร็จจากไอ้จัดรายการเอาไปเฮ็ดซะเด้อได้ยินบ่สชุดที่ภาษาโรมันได้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งก่อนชุดที่8ป่ะแม่นชุดที่8ภาษาโรมันชุดที่8สืบต่อสมัครได้มี42ฐานไม่ยิงอีก14ฐานชุดที่8แต่เมื่อนี้มันเป็นชุดที่9เด้หมายถึงว่าชุดที่แล้วนะการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติของเราชุดที่8คือชุดที่แล้วปรากฏว่าได้มี42ฐานเป็นแม่ยิง14ฐานจากรัฐทวิสาหกิจมี3ฐานเป็นแม่ยิงบ่มีแม่ยิงเลยรัฐวิสาหกิจจากภาคธุรกิจภาคเอกชนมีอยู่6ฐานเป็นแม่ยิง1ฐานอันนี้ข้อแรกต่อไปข้อที่2ชนเผ่าแยกตาม4หมวดภาษาลาวไตมี135ฐานเป็นแม่ยิง30ฐานภาษามอญเขมรมี21ฐานเป็นแม่ยิง6ฐานภาษามงโอ้กูรู้ก็ข้าไอ้จื่อได้กูรู้ก็same I love you มีมงมีมีมงมีอิ้วเมียนมี6ฐานเป็นแม่ยิงบ่มีเลยแม่ยิงบ่มี6ฐานมีแต่ผู้ใส่อันนี้สำหรับชนเผ่ามงกับอิ้วเมียนส่วนจีนทิเบตมี2ฐานแม่ยิงบ่มีอายุสะสมแล้วปรากฏว่าคณะสมาชิกสภาแห่งชาติสุดนี้นะสุดที่9นี่นะรวมแล้วในอายุสะสมนะอายุสะเสียมอายุเกษียมหรือเกษียณอายุเกษียณตั้งแต่45 ปีลงมามี19ฐานเป็นแม่หญิง7ฐาน46 ปีข้อ55 ปีมี75ฐานเป็นแม่หญิง22ฐานอายุ56ข้อ60 ปีมี59ฐานเป็นแม่หญิง26ฐานระดับการศึกษาไปเบิ่งระดับการศึกษาของผู้สมัครรับเลือกตั้งมัธยมต้นมีอยู่3ฐานเป็นแม่หญิง1ฐานมัธยมปลายมี161ฐานเป็นแม่หญิง35ฐานระดับวิชาเฉพาะคือระดับชั้นสูงระดับปริญญาระดับชั้นกลางน่ะชั้นกลางมี3ฐานแม่หญิงบ่มีเลยชั้นสูงมี17ฐานเป็นแม่หญิง4ฐานระดับปริญญาตรีมี36ฐานเป็นแม่หญิง11ฐานระดับปริญญาโทแม่นหลายครั้งว่าคนจบปริญญาโทมี77ฐานเป็นแม่หญิง17ฐานนี่พวกจบปริญญาโทคือไอ้เรียนปริญญาโทยังไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ของเขาหรอกระดับปริญญาเอกอันนี้มี31ฐานเป็นแม่หญิง4ฐานเจ้าอันนี้สรุปให้ฟังกันสรุปให้รู้นะส่วนเบาต่างๆข้อที่6วันนึงว่าวันข้อไหนแล้วข้อ5แล้วเนาะต่อไปข้อที่6ระดับทฤษฎีการเมืองของเราเขานั้นนะที่ไปอบรมมา45 มื้อมี2ฐานเป็นบทไม่ยิงบ่มีเลยส่วนขั้นต้นระดับทฤษฎีการเมืองขั้นต้นมีอยู่3ฐานไม่ยิงบ่มีทฤษฎีการเมืองสั้นกลางมี5ฐานเป็นไม่ยิง2ฐานเพราะทราย3ฐานขั้นสูงนี่มีอยู่149ฐานเป็นไม่ยิง34ฐานบ่ได้ผ่านการเรียนการศึกษาระดับทฤษฎีนั้นก็มีได้บ่ได้ผ่านนั้นมีอยู่5ฐาน
เป็นไม่ยิงบ่มีเลยมีแต่พ่อทราย5 ทานที่มันยังประมาณทฤษฎีการเมืองเจ้า ต่อไปข้อขอไข่เกี่ยวกับรายชื่อผู้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาแห่งชาติสุดที่เก้าในแต่ละเขตเลือกตั้งบัดนี้สิว่าไปฟังตั้งแต่เขตเลือกตั้งที่1ไปฮอดเขตเลือกตั้งสุดท้ายหมดละเขตเลือกตั้งที่18คนนั้นไอ้น้องฟังได้ไปซะได้จักเขตกันแล้วแต่เวลาหมดก็ลงจบก่อนเมื่ออื่นมาเล่าต่อกันได้เขตเลือกตั้งที่1นครหลวงเวียงจันทร์มีจำนวน18 ทานมีแม่หญิงใน18 ทานนี่มีแม่หญิง5 ทานและมีพ่อชายสัก15 ทานรายชื่อของ18 สมาชิกสภาแห่งชาติครั้งที่9ของนครหลวงเวียงจันทร์มีดังต่อไปนี้ 1. ท่านปริญญาเอกไสยสมพรพงษ์วิหาร 2. ท่านปริญญาเอกอานุภาพตุนาลุม 3. ท่านรองศาสตราจารย์ปริญญาเอกลินคำดวงสวรรค์ 4. ท่านบุญตาเทพพวงศ์ 5. ท่านปริญญาเอกเกตแก้วสีหาราช 6. ท่านไหลคำท่านใส่คำอุ่นวิไลหรอเท่าไหร่ขออนุญาตนะภาษาลาวเนี่ยลังเทือกตูสอสร้างเขาก็อ่านผิดเนี่ยท่านใส่คำอุ่นมีใสคนที่6นะคนที่7ท่านรองศาสตราจารย์เวียงวิไลเที่ยงจันไวเที่ยงจันใสเจ้ามันจะวอแหวนกับสอสร้างที่มันคือกันครับเป็นตัวพิมพ์ตัวเขียนของเขานะลำดับที่8ท่านบุญธรรมท่านบุญธรรมพุทธวงศาท่านที่9นางเกตมณีบรรดาศักดิ์ท่านที่10ปริญญาเอกนางอาลีเอกสพุงท่านที่11นางสมเพียรวงใสท่านที่12นางวิไสสหิตธิราชสหิตธิราชแม่นถึงแล้วละโตฮอท่านที่13ท่านพันธุจันทราอุดมสุขท่านที่14ท่านทองสวรรค์มีบุญท่านที่15ท่านคำพองแสงสว่างท่านที่16ท่านปริญญาเอกแหวงพรแผงสุวรรณท่านที่17นางสุมประเสริฐสีหาราชท่านสุดท้ายท่านที่18ของนครหลวงเวียงจันทร์เขตเลือกตั้งที่1ได้แก่ท่านธนงศิษย์เมืองจันทร์เจ้าผ่านไปแล้วเขตเลือกตั้งที่1ต่อไปเขตเลือกตั้งที่2เขตเลือกตั้งที่2อยู่แขวงพึ่งสาลีจำนวน6 ทานเป็นแม่หญิง1 ทานพ่อชายได้5 ทานแม่หญิง1 ทานรวมเป็น6 ทานมีรายนามดังต่อไปนี้เจ้า 1. ท่านทองศรีเสาสุริพลบ่แม่นท่านทองศรีเสาสุริพมผมเนี่ยสะกดด้วยมอแมว 2. ท่านคำม้วนสมศรีหาปัญญาท่านคำม้วนสมศรีหาปัญญา 3. ท่านสมจิตฮับลากร 4. ท่านบุญศรีสุนทรสอภาพมีใส 5. ท่านบางจันมณีดวงผาสุขผมเป็นท่านบางท่านนางจันมณีดวงผาสุขเป็นแม่หญิงเจ้าเพื่อนก็เขียนว่าของเราเนี่ยเพื่อนก็เขียนว่า 5. ท่านนางจันมณีดวงผาสุข 6. ท่านอู่คำตุลาพันธ์เจ้าตุลาพันธ์ต่อไปเขตเลือกตั้งที่3เป็นเขตเลือกตั้งแขวงหลวงน้ำทาจำนวน6 ทานเป็นแม่หญิง1 ทานคือกัน 1. ท่านคำฟองอินมานี 2. ท่านที่อย่างเนี้ยที่อ่านเท่าไหร่เนาะ
ท่านพลจัตวาบอกท่านพลจัตวาปริญญาเอกวงศ์ซักดิ์พันธวงศ์เนาะอ่านพลจัตวาแล้วเนาะพอผ่านตัวกงอยู่เทิงพุนะแล้วก็จอจานจอจอกแล้วก็วอแหวนบอกก็ต้องอ่านว่าโมหูละไออ่านจะผิดขอไปเด้อพลจัตวาปริญญาเอกวงศ์ซักดิ์พันธวงศ์เจ้าคนที่สามท่านที่สามเป็นท่านพันเอกปริญญาเอกวันทอมสุริศักดิ์ท่านที่สี่ท่านกรุงเพชรแก้วบัวพาท่านที่ห้าท่านนางเกษรแสงยวงศ์ท่านที่หกท่านสุดท้ายของเขตเลือกตั้งที่สามอันได้แก่ท่านจันทสุรินทร์อย่าได้ป้าต้องใส่น้ำลายซอยวะท่านจันทสุรินทร์มั่นประดิษฐ์นะอันนี้เขตเลือกตั้งที่สามต่อไปเขตเลือกตั้งที่สี่เขตเลือกตั้งที่สี่แขวงอย่างแขวงอุดมไซเจ้ามีจำนวน7 ฐาน เป็นแม่หญิง1 ฐานในจำนวน7 ฐานมีรายนามดังต่อไปนี้เจ้า1ท่านคำดีวงล้อม2ท่านด็อกเตอร์คำจันทร์สุตาประเสริฐคำว่าท่านด็อกเตอร์เอาคนใดถ้าท่านด็อกเตอร์เนี่ยหมายถึงคุณหมอนะหมายถึงนายแพทย์ไม่ได้หมายถึงคนจบด็อกเตอร์ปริญญาเอกไม่ใช่ถ้าจบปริญญาเอกเขาเรียกว่าปริญญาเอกเลยเขาไม่เรียกด็อกเตอร์ถ้าเขาใช้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้านั้นแปลว่าเป็นนายแพทย์เป็นคุณหมอคนไทยต้องเข้าใจตามนี้นะครับอ้าวรายที่สองนั้นคือท่านด็อกเตอร์คำจันทร์โสตาประเสริฐท่านที่สามคือท่านนางคำพรพิมพ์จันทร์ท่านที่สี่คือท่านเลื่อนสมศรีวิไลท่านที่ห้าคือท่านนิสิตแก้วปัญญาท่านที่หกท่านพันธุสอนวิไลตุลาทองเจ้าท่านที่เจ็ดคือท่านคำมณีใส่ดวงตาท่านมณีใส่ดวงตาเจ้าท่านคำมณีใส่ดวงตาท่านที่เจ็ดเขตเลือกตั้งที่สี่ต่อไปไอ้น้องสิเป็นเขตเลือกตั้งที่ห้าเขตเลือกตั้งที่ห้าแขวงบ่อแก้วมีจำนวน6 ฐานเป็นแม่หญิง2 ฐานเป็นพ่อสายก็4 ฐานดังต่อไปนี้เจ้า1ท่านจอมศรีรัตนบัณฑ์2ท่านนางทุมมาลีวงพระจันทร์3ท่านพันธุหุ่มแผงอินทจักรต่อไป4เขตเลือกตั้งที่5 4ท่านด็อกเตอร์วิรพันธ์ศิริธรรม5ท่านเบาบัวขุมขานสุวงท่านเบาบัวขุมขานสุวงเจ้า6ท่านพันธุมิ่งสิดาเบียลิบออ่านเบียว่าอ่านเนี่ยอ่านเบลลิมัวถ้าผิดขอไปนะตัวหนังสือเราบางเถื่ออ่านยากอยู่ต่อไปเขตเลือกตั้งที่6แขวงหลวงพระบางนี่มี10 ฐานนี่ไม่ยิง3 ฐานหลวงพระบางนี่แหละบ้านเอ๋นี่แหละบ้านเอ๋อยู่หลวงพระบางเนี่ยอยู่หลวงพระบางเนี่ย1ท่านวงสวรรค์เทพพัชจันทร์2ท่านปริญญาเอกศรีนาวาสุภานุวงศ์3ท่านนางมณีวันเยยเปาเล่4ท่านนางเวียนวิไลดีละพันธ์5ท่านนางวันดีบุตรสวงศ์6ท่านปริญญาเอกกอละกันภูมิวงศ์7ท่านสมพรศรีอุดมพันธ์8ท่านสมมาลีคำเก้ง9ท่านปริญญาเอกองค์เพชรอุดมฤทธิ์10ท่านพันเอกศรีวิไลเพียงสันติสุขเจ้า10 คนหลวงพระบางบ้านไอเอ๋อยู่เมืองนานอยู่วัดทะลีต่อไป
ขตเลือกตั้งที่7มีทั้งหมด18เขตนะเอาให้จบเลยมื้อนี้เอาให้จบเลยเขตเลือกตั้งที่7แขวงไซยบุรีไซยบุรีตะกี้เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยเจ้าอยู่ติดกับจังหวัดเลยนะตอนนี้ฝรั่งเศสได้มาแล้วก็มาเป็นของเราแขวงไซยบุรีเป็นเขตเลือกตั้งที่7มีจำนวนทั้งหมด9ฐานไม่ยิง1ฐานเจ้าใน9ฐานมีดังต่อไปนี้1ท่านพันโทส่วนเรือบุญมี2ท่านปริญญาเอกลีเบอร์ลีบอยาวลีบัวยาว3ท่านเพลงมิลันท่านเพลงมิลันคำพันเพลง4ท่านปริญญาเอกบุญตาอ่อนมาวง5ท่านด็อกเตอร์บุญล้อมแก้วบัวหลง6ท่านบุญล้อมอสมศรีหาปัญญา7ท่านจัตวาแก้วคำเพชร8ท่านสุมนาปิ่นทิพย์9ท่านนางวรรณาพงวิศรจ้ะต่อไปเขตเลือกตั้งที่8แขวงหัวพันมีจำนวน7ฐานไม่ยิง2ฐานเจ้าไม่ยิงชนะการเลือกตั้งเข้ามา2ฐานมีรายนามดังต่อไปนี้1ท่านนางอัมไพวรล้อมบุญแพง2ท่านคำแพงวีรพันธ์3ท่านคอนประพันธ์ลืมสี่จันทอง4ท่านแก้วเจริญสร้อยยิงย่าง5ท่านปริญญาเอกสถาบันดิษอินสีเชียงใหม่นะเจ้าเอาใหม่ท่านปริญญาเอกสถาบันดิษอินสีเชียงใหม่6ท่านสี่คำบุญมีใส7ท่านนางสวยเพชรทองสมบัติเป็นแม่หญิงเจ้า ต่อไปเขตเลือกตั้งที่9แขวงเชียงขวางจำนวน7ฐานเป็นแม่หญิง1ฐานมีดังรายชื่อต่อไปนี้1ท่านบุญโฮมเทศธามี2ท่านเวียงใจ4วิไล3ท่านเวียงแก้ววันมาจัก4ท่านปริญญาเอกไมศรีเวียงวิไล5ท่านคำแพงธรรมวร6ท่านปริญญาเอกคำแสนศรีสวง7ท่านบางทานโทษ7ท่านนางสุทธิดาทิพมุนตาลีเป็นแม่หญิงเจ้าจากแขวงเชียงของต่อไปเขตเลือกตั้งที่10แขวงเวียงจันทร์เขตเลือกตั้งที่10เป็นแขวงเวียงจันทร์เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยต้องเข้าใจนะนครหลวงเวียงจันทร์ก็ต่างหากเป็นเมืองหลวงเหมือนกรุงเทพมหานครแขวงเวียงจันทร์ก็ต่างหากนะแขวงเวียงจันทร์ก็นอกเขตถ้าในเขตเมืองหลวงก็คือนครหลวงเวียงจันทร์เหมือนกทมบ้านเราส่วนแขวงเวียงจันทร์ก็เปรียบเสมือนปริมณฑลรอบๆกรุงเทพมหานครเพราะนั้นเขตเลือกตั้งที่10แขวงเวียงจันทร์จำนวน10ท่านมีแม่หญิง1ท่านดังต่อไปนี้1ท่านศาสตราจารย์ปริญญาเอกเจริญเย้ยเปาเลอร์2ท่านบุญสอนเพชรละวัน3ท่านละไหมกุลวงศ์3นะท่านละไหมกุลวงศ์4ท่านพันเอกปริญญาเอกภูธรวรเพชร5ท่านบัวคำหลวงอาภัย6ท่านขันเพชรบุญตำ7ท่านศาสตราจารย์ปริญญาเอกหงคำสุวรรณวงศ์8ท่านนางมาลัยศรีธรรมโคตร9ท่านพันโทบุญนำจันทองศรี10ท่านด็อกเตอร์อินปอนมณีแสงเจ้านี่10ท่านจากแขวงเวียงจันทร์เจ้าต่อไปเขตเลือกตั้งที่11แขวงบริคำไซแขวงบริคำไซนี่ก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยเจ้าตอนนี้มีสะพานแห่งที่6ละสะพานข้ามแม่น้ำคลองสะพานข้ามของจากจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยคว่ำไปฮอดบริคำไซเจ้ากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ภายใต้การดำเนินการของรัฐมนตรีคนบ้านไอ้เอ๋รัฐมนตรีคนบ้านคุณเอ๋
คือทรงท่านรัฐมนตรีทรงศักดิ์ทองศรีเป็นรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบดูแลเรื่องงานการอย่างนี้ละการพัฒนาท้องถิ่นการพัฒนาทั่วประเทศละเกี่ยวกับขัวที่6สภามิตรภาพไทยลาวหรือว่าขัว6ของสภามิตรภาพไทยลาวเจ้าต่อไปอันนี้เขตเลือกตั้งที่11แขวงบริคำไซนี้มีจำนวน7 ฐานไม่ยิง2 ฐานดังต่อไปนี้1ท่านนางปิงคำลาซสิมมา2ท่านปริยาเอกสุวรรณีไสสนะ3ท่านเลื่อนวิไลจันทราพันธ์4ท่านพันเอกคำสายพันดานุวงศ์5ท่านหนูพันอุตสา6ท่านนางขันทองพันขจัก7ท่านอุดมวงไกรสอนเจ้าต่อไปเขตเลือกตั้งที่12เขตเลือกตั้งที่2แขวงคำม่วนจะอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมของประเทศไทยแขวงคำม่วนจำนวน9 ฐานเป็นแม่ยิง2 ฐานผู้ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่9ได้แก่1ท่านคำใบดำลัก2ท่านบุญมีพิมพ์สอน3ท่านปริญญาเอกไสนครอินทวงศ์4ท่านนางบางออนไสยสิทธิ์5ท่านศาสตราจารย์ปริญญาเอกด็อกเตอร์ไมฟองไมไซ6ท่านตูเสริญอุทธักษีเจ้า7ท่านธนงศิลป์กัลยา8ท่านนางอาลีอบัวจุม9ท่านเฉลิมศักดิ์แก้วจันทราเจ้าต่อไปเขตเลือกตั้งที่13เขตเลือกตั้งที่13ของแขวงสวรรณเขตแขวงสวรรณเขตนี่อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทยเจ้าสวรรณเขตบ้านของน้องกินโดบ้านของหมู่พวกอีกหลายคนทุกแขวงผมมีหมู่อยู่ทุกแขวงเขตเลือกตั้งที่13แขวงสวรรณเขตมีจำนวน20 ฐานหลายที่สุดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีสมาชิกสภาแห่งชาติได้20 คน20 ฐานเป็นแม่หญิงทั้ง4 ฐานแขวงนี้เป็นแขวงที่ใหญ่สุดเจริญสุดของประเทศลาวของสปปลาวเจ้า1ท่านปริญญาเอกนางสุนทรไสยจักร2ท่านกรุงแก้วมีวรจักร3ท่านคำผันคูณสวรรค์4ท่านจันทวงศ์แสนอามาตย์มนตรี5ท่านพรสายวิไลมิง6ท่านสัญญาประเสริฐ7ท่านพันจัตวะท่านพลจัตวะปริญญาเอกมาลาวีรจิต8ท่านแสวงนันทวงศ์9ท่านทองใสอินทิแสง10ท่านปริญญาเอกนางบัวไซเพ่งพระจันทร์เจ้า11ปัจจัยเท่าไหร่10แล้วนี่10 ฐานนี่ยังโมฮอดอยู่ใส่อีก11นั่นน่ะเห็นมาวางมาซับสนกันหมดเลยเลขาผมบทใส่ลำดับเลขทีนำหน้าแต่ละแผ่นบอกคือกันเอาลองเบิ่งจังซิถึงว่าลำดับที่11ท่านพันธุคุณสมัยลมสัญญา12ท่านไสยเดชหุยวงศ์13ท่านปริญญาเอกสุราพรอินทวงศ์14ท่านคำปานเคนวงศักดิ์15ท่านปริญญาเอกสุขสวรรค์ไสสุบัติ16ท่านนางไสสุมเสื่อนโพธิสาร17ท่านวรสิทธิ์4 วงดาว18ท่านนางหัวคำหงคำประธานโทษ18ท่านนางหงคำไสยคม19ท่านพันธุแสงกาสุวรรณคงแม่นเนาะแม่นสุวรรณคง20ท่านภูทรงท่านภูคงแล้วขอใครด้วยเนี่ยท่านภูคงจิต
ฮูบโลกจิตฮูบโลกรวมแล้วนี่เขตเลือกตั้งที่13เขตเลือกตั้งที่13ของแขวงอย่างแขวงสวรรณเขตสาวทานนี่ครบแล้วสาวทานต่อไปเขตเลือกตั้งที่14แขวงสารวันจำนวน9ทานเป็นแม่หญิงทั้ง2ทานที่ชนะการเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะเจ้า1ทานสี่เล้งหอมสุวัสดิ์2ทานสุบันสวบุตร3ทานคำสิงใส่สุมแพงเจ้าต่อไป4ท่านประเดิมพรสุนทนี5ทานขันไลขันไซเจ้าขันไซรัฐทะเหงรัฐเฮาประธานโทษทานขันไซรัฐเฮาถึงแล้วเนาะ6ท่านนางพรเพชรอุ่นแก้ว7ท่านสายสมรอินทิเสน8ท่านนางทองใบไสยสาร9ท่านสุขสวรรค์จันทิสุขต่อไปเขตเลือกตั้งที่15แขวงจำปาสักแขวงจำปาสักก็อยู่ตรงข้ามจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ชนะการเลือกตั้งเข้ามาได้15คน15ทานใน15ทานมีแม่หญิงอยู่3ทานผู้เลือกตั้งชนะการเลือกตั้งทาง15ทานมีดังต่อไปนี้1ทานสมมาตรพลเสนา2ท่านสายทองไสยวงศ์3ท่านคุณจัตวาสายใจอากุมสิทธิ์4ท่านอัมภัยจิตมานนท์5ท่านจันทบุญสุขวลุน6ท่านนางบุญมีจุมละจัก7ท่านแก้วรัตนา4-5วงเจ้าต่อไป8ท่านปริญญาเอกนางจันโสดาพรทิพย์9ท่านปริญญาเอกสมใสศรีหจักร10ท่านมณีวงศ์แสนลาภ11ท่านคำไตแม่นพอดีเขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่15เขตเลือกตั้ง15เนาะแม่นละมีจักคนมี15คนไปเลยถึงข้อใส่ละ10ท่านมณีวงศ์แสนลาภ11ท่านคำไตแก้วดวงดี12ท่านพันธุ4วิไลแก้วประเสริฐ13ท่านปริญญาเอกไสบัณฑิต5สกุล14ท่านปริญญาเอกสมศักดิ์แสงสักดา15ท่านนางบุญสุวรรณโพไสสนศักดิ์นั่นคือเขตเลือกตั้งที่15ต่อไปเขตเลือกตั้งที่16แขวงเซกองมีจำนวน6ทานเป็นแม่หญิงทั้ง2ทานดังมีรายนามต่อไปนี้1ทานดังเพชรพยงทานโมเมนดังทานดงเพชรพยง2ทานนางทัศดาพรจันทมา3ทานปริญญาเอกแพงศรีลวี4ท่านนางโลมณีวงห่มแก้ว5ท่านคำประสิทธิ์เทพวงศาเจ้าอ่านผิดพลาดขออภัยนะเจ้าต่อไปคนที่6เขตเลือกตั้งที่16ท่านพันโทศรีดาวงศ์ดวงปามีต่อไปเขตเลือกตั้งที่7แขวงอัตตปือเขื่อนแตกกันละจำนวน6ทานมีแม่หญิง2ทานเจ้าใน6ทานนี้ก็มีรายนามดังต่อไปนี้1ท่านนางมีนาพรไซสมภู2ท่านมณีโสสามูลตี3ท่านนางพรมณีเขียนใส่นวงศ์4ท่านคำประสงค์ราชจักร5ท่านสุขสำราญไสยแสง6ท่านพันโทปริญญาเอกบุญบุอย่างอะไรเนี่ยเดี๋ยวบุษะมันมีบอแบ้มีสระบอแบ้สระอุกนอนนกแล้วก็มีสอดสร้างสิอ่านว่าจะไหนบุนชะ
สุริมันทองถ้าอ่านผิดขออภัยแล้วทานพันธุปริญญาเอกสมุนเดสื่อท่านอ่านยากเดี๋ยข้าภาษาไทยพอจะอ่านได้อยู่บอแบ้สระอุนอนนกสอดช้างไม่อ่านจะได้ถ้าบอแบ้สระอุอ่านบุเนาะหรือว่าบุญชอหรือจะอ่านว่าบุญชอสุริบันทองต่อไปเขตเลือกตั้งที่18เขตสุดท้ายแขวงใจสมบูรณ์มีจำนวน6ท่านเป็นแม่หญิง1ท่าน1ท่านแดงปทุมทอง2ท่านทันตากองภาษีบอกแม่ท่านทันตากองผาลี3ท่านพันธุวิสัยท่อเพยหลวงจังเซ่4ท่านพันพลจัตวาสมวันธรรมไส5ผู้ใด5นิทานท่านนางขันกาบไสยะกุมารไสยะกุมาร6ท่านพันเอกคำคอนจันทวงศ์เจ้าอันนี้คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติสุดที่9และในผลของการเลือกตั้งสมาชิกสภาแห่งชาติชุดที่2เพราะว่าอันนั้นเราต้องชุดที่2นี่อันนี้ก็มีการเลือกตั้งคือกันนั่นละแต่ว่าเดี๋ยวเมื่ออื่นจะค่อยว่ามื้อนี้เวลามันหมดแล้วเนาะเวลาหมดแล้วเดี๋ยวจะมาว่ากันใหม่รวมกันใหม่เมื่ออื่นขออนุญาตเก็บก่อนนะมันจีปะปูนเปียกันหมดแล้วนี่นะจ๊ะไอ้น้องพยายามที่สุดว่าอ่านผิดอ่านถูกถ้าอ่านบ่ถูกขออภัยเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนไทยผมเป็นคนลาวเป็นคนไทย100%แต่ว่าอาศัยว่าไปเฮ็ดธุรกิจอยู่ฝั่งลาวแล้วเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวสื่อสร้างสรรค์ป้องกันการเอาเปรียบสังคมดูแลงานสื่อสร้างสรรค์ของสำนักข่าวสสพสของประเทศไทยทั่วทั้งดูแลทั้งหมด10ประเทศอาเซียนจ้ะ10ประเทศอาเซียนเพราะฉะนั้นถ้าแม้ว่าผิดพลาดในการเว้าในการลมในการอ่านหนังสือลาวออกอากาศจังซี่ก็ย่อมจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นต้องกราบขออภัยไว้หลายๆนะเจ้ากราบขออภัยไว้หลายๆวันนี้จะหนีบอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจิป้าปนกันแล้วก็บอกเลขาว่าเจ้าฟังอยู่บ่เลขาเจ้าฟังอยู่เนาะเจ้าต้องมาเฮ็ดเรียงให้ใหม่เรียงลำดับที่ให้ดีให้เรียบร้อยเจ้าบ่เรียงลำดับที่บ่ได้เด้นั่นมาทำไรวะกูต้องทางนี้ไหมเนาะเดี๋ยวนะให้ได้มันเสร็จก่อนจะได้ว่าต่อไปเวลามันสิหมดแล้วได้นั่นน่ะมันหมดแล้วมันบ่หมดมันหมดแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อเอาอันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไอ้น้องเท่าไหร่ข่าวของเราเขายังมีอีกหลายโดยเฉพาะข่าวเมียนมาข่าวพม่าเอาจะหน่อยหนึ่งปิดท้ายข่าวพม่าเมียนมาไม่พูดเลยก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ยวันนี้มันวุ่นวายไปหมดละพวกเผด็จการของเมืองทั้งหลายนี่นายพลมินออนไลน์แม่ไม่เห็นใจชาวเมียนมาพม่าเลยนะเมียนมาวุ่นเลยเวลานี้เจ้าพระคุณลุนช่องเลยนะพาดหัวข่าวเขาบอกเมียนมาวุ่นโรงงานจีนในย่างกุ้ง2 แห่งโดนจุดไฟเผาไปด้วยเอ้าแล้วใครเขาจะกล้าไปลงทุนที่บ้านคุณเลยอย่างเนี้ยฮะคุณจะประท้วงคุณจะชุมนุมคุณจะอะไรคุณก็ว่ากันไปแล้วคุณมาอะไรกันเนี่ยนักธุรกิจที่เขาไปลงทุนอยู่นี่นะโรงงานจีนที่ย่างกุ้งโดนก็ไป2 แห่งโดนจุดไฟเผาไปอีกวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าของจีน2 แห่งที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาโดนจุดไฟเผากระดาษเดียวกันการประท้วงเมื่อวันที่14 มีนาคมที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก5 รายตายอีกแล้วสงสารแต่มาเมียโอ้ยสาวสวยน้อยใจก็แต่เมื่อวันที่14เมื่อวานนี้ฮะวันนี้ที่15นะ14เมื่อวานนี้มีนาคม2514สำนักข่าว CGTN รายงานบอกว่ากลุ่มคนมากกว่า20 คนเข้าจุดไฟเผาโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้า2 แห่ง
ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมาเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเมียนมาแหล่งข่าวระบุบอกว่าผู้ประท้วงได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์นั่นแหละมาตรงบริเวณโรงงานพร้อมกับแท่งเหล็กขวานและน้ำมันเชื้อเพลิงแก๊สโซลีนก่อนที่จะวางเพลิงตรงทางเข้าและโกดังโดยโรงงานหนึ่งแห่งมีเจ้าของเป็นคนจีนในขณะที่อีกหนึ่งแห่งเป็นกิจการร่วมค้าระหว่างจีนและเมียนมาโอ้เจ้าพระคุณลุนช่องไงก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้ประท้วงบางส่วนนัดชุมนุมตรงบริเวณท่อส่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับจีนพร้อมขู่ว่าจะเผาท่อส่งก๊าซของจีนเพราะมองว่ารัฐบาลประเทศจีนสนับสนุนการรัฐประหารของเมียนมาประเทศพม่าของเขาได้ยินไหมจีนเลือไม่ต้องการให้มีประชาธิปไตยเหรอหรือพยายามไปสนับสนุนรัฐบาลของเมียนมาหรือพม่านี่อย่างนี้ไม่ไหวผู้ชุมนุมจึงไม่ยอมจุดไฟเผาเลยตั้งแต่การรัฐประหารตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์ 2514ที่ผ่านมาสมาคมช่วยเหลือนักโทษทางการเมืองเมียนมารายงานบอกว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นเกินกว่า80 รายแล้วและมีผู้ประท้วงถูกจับกุมคุมขังทั้งหมดเกือบ 2,100 คนครับส่วนเมื่อวันที่13 มีนาคมมีผู้ประท้วงเสียชีวิตเพิ่มอีก13 รายส่วนวันที่14 มีนาคมเมื่อวานมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาอีก5 รายเจ้าพระคุณลุงช่องหัวจิตหัวใจทำด้วยอะไรกันไอ้พวกเผด็จการมีน้องอะไรคุณไม่เห็นใจชาวพม่าด้วยกันเหรอผมพูดในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนนะแม้คุณจะห้ามไม่เข้าประเทศก็ไม่เป็นไรแต่จะบอกไว้ว่าขอเห็นใจกันเถอะนะครับอย่าใช้ความรุนแรงนะประชาธิปไตยเดินมาได้ดีๆพม่าเมียนมาเป็นไปอีกแล้วทีนี้คนพม่าเขาก็เข้าใจว่าชาวจีนนี่แหละประเทศจีนไปหนุนหลังใช่ไหมเลยเอาซะเลยตอนนี้รอแต่จะเผาจุดไฟเผาไอ้ท่อส่งก๊าซถ้าจุดไฟเผาท่อส่งก๊าซเรียบร้อยจีนเบรกพม่าไว้หน่อยถอยไอ้เสือถอยสู้เราได้สงบเสงี่ยมเจียมโตดีหลายเรานะอย่างเดียวที่ต้องระวังเวลานี้ก็คือเรื่องโควิดนะไอ้น้องทั้งหลายออกจากบ้านออกจากเรือนไอเตือนด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังดีนี่คือวัคซีนธรรมชาตินี่คือวัคซีนธรรมชาติดีกว่าวัคซีนที่เขามาซักตามแขนตามโคนตามก้นตามตะโพกนะออกจากบ้านออกจากเรือนใส่แมสตัวนี้แมสหรือผ้าปิดปากปิดดังกันละใส่ไว้นะจื้อไว้เตือนสติเตือนใจไว้แล้วอยากจะฝากเตือนตำรวจสปป.ลาวฝากเตือนรัฐบาลลาวที่ใส่ไปยังบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ตามเมืองต่างๆกันนะไม่ได้อยู่ในแขวงนะเปิดห้างเทคแบบคาราแบบเทคแบบอย่างไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์กันโดยเฉพาะนักเรียนบรรดาครูอาจารย์อำนวยการของโรงเรียนต่างๆโดยเฉพาะมัธยมปลายบอกนักเรียนแน่เตือนนักเรียนไว้แน่พากันไปกินเบียร์แล้วก็นั่งอยู่ตามห้างอาหารบดีเจ้าก็บอกฝากบอกน้องๆเด้อไอ้เป็นห่วงเป็นใยอนาคตของชาติพวกเราอยู่ที่พวกเจ้าทั้งหลายที่เป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนถ้าซอยกันเฮ็ดดีๆรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราและจงภูมิใจในความเป็นลาวศรัทธาในพรรคประชาชนปฏิวัติลาวศรัทธาในรัฐบาลของภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไอ้น้องทั้งหลายฝากไว้ว่าเฮาต้องฮักต้องใส่ใจก่อนจากกันวันนี้กระผมผู้ดำเนินรายการหรือสสเทิดเกียรติที่อภิปรายนอกสภาอยู่เวลานี้บอกย้ำสสตัวนี้ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่เป็นสื่อสร้างสรรค์ขออัญเชิญพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อร.9เอามาให้ฝากพระสงฆ์นิกรชาวไทยและพี่น้องประชาชนคนลาวทั้งหลายทั้งมวลใช้ได้หมดเลยครับการเลือกตั้งเราก็ต้องเอาคนดีเข้าสู่สภาใช่ไหมเพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อร.9พระองค์ท่านทรงตรัสไว้ว่าดังต่อไปนี้พระบรมราโชวาทที่อัญเชิญมามีดังนี้ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด
การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ นี่คือพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อร.9 ของประเทศไทยที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้ว วันนี้เวลาหมดกับผมเทิดเกียรติสุวรรณพุทธต้องลาไปก่อนไอ้น้องข้าพเจ้าลาไปก่อนนะเจ้ามืออื่นเช้าพ่อกันใหม่เวลา8:30พบกันที่นี่ไลฟ์สดเทิดเกียรติสุวรรณพุทธไปแล้วครับบ๊ายบายสบายดีเจ้าสวัสดีครับบ๊ายบายจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาในฟ้าต่างสดใสมหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดให้พระผู้ว่าในถวายใจสาธุดีจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาในฟ้าต่างสดใสมหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเทิดให้พระผู้ว่าในถวายใจสา